ดังตรินวิสัชนาฉบับรู้จักรักโดยดังตรินคำหนึ่งคำอยู่ในใจฉันแต่ความหมายนั้นมากเกินคำอื่นใดอุ่นความรักคำนำผู้เขียนความรักอาจเป็นสิ่งงดงามที่สุดสำหรับเหล่าคาวีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพอใจจะปลูกผักปลูกผลไม้กินกันเองตอนกลางวันและไปนอนนับดาวร่วมกันตอนกลางคืนก็ง่ายที่จะร่ายบทกวีอันไพเราะได้ประมาณว่าแค่มีรักเสียอย่างเดียวก็ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งอื่นใดเพิ่มเติมอีกแล้วแต่ถ้าไม่มีรักเสียอย่างเดียวก็ไม่รู้จะมีอะไรที่กำลังมีไปทำไมอีกใช่แล้วความรักเป็นสิ่งงดงามในคำว่ารักไม่มีความน่าเกลียดน่าชังแต่การอยู่ร่วมกันของคู่รักอาจนำมาซึ่งความรู้สึกเกลียดชังได้และหลังจากไม่อาจทนอยู่ร่วมกันจนต้องแยกทางสิ่งเดียวที่หลายคู่ทิ้งไว้ให้แก่กันคือความรู้สึกแย่ๆและบาดแผลที่ไม่มีวันประสานถ้ารู้จักรักถ้าสร้างความรักเป็นและถ้าเข้าใจว่าจะแก้ปัญหาที่ความรักสร้างขึ้นได้อย่างไรคุณจะมีรักในอุดมคติคือมีรักอย่างเดียวก็พอไม่ต้องรอส่วนประกอบอันใดเพิ่มเติมให้กับชีวิตคู่อีกแต่หากเป็นตรงข้ามความรักอาจทำให้คุณรู้สึกขาดไปทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพความเป็นตัวของตัวเองไปจนกระทั่งความดีงามเยี่ยงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งดังตรินมกราคมพุทธศักราช2551